วันนี้วันเสาร์ครับที่19ตุลาคม2562ครับถ่ายคลิปแบ่งปันเพื่อนๆนะครับตะเกียงกระเช้าใหญ่ครับ5ตัวในกล่องนี่2ตัวเพราะว่าผมลืมเพิ่งมาคิดได้เลยถ่ายคลิปก็เลยอยู่ในกล่อง2ตัวครับเพื่อนสมาชิกส่งมาทำระบบนะครับเรียบร้อยแล้วครับเสร็จหมดแล้วก็เลยทำการแพ็คเตรียมส่งกลับบ้านวันนี้ครับในกล่องเนี่ยส่งกลับต่างจังหวัดนะครับส่วน3ตัวเนี้ยเจ้าของจะเข้ามารับเองครับเป็นกระเช้าใหญ่หมดเลยนะครับถ่ายคลิปแบ่งปันครับขอบคุณครับที่ติดตามคลิปจนจบ